ไปไหนจะลงเรือแล้วมันยุ่งเดี๋ยวไม่อยากไปไหนเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปแล้วไปดูทางโน้นปะดูแม่ครัวก่อนของลุงเยอะมากเลยBang itu.นี่ช่องนี้ก็ได้ช่องไปช่องนี้ก็เดินไปถ้าติดแม่น้ำโขงหมดได้หมดติดแม่น้ำเจ้าพระยา